ครับ ตอนนี้ก็จะไปรับแม่นะครับ เตรียมตัวไปเชียงรายก็ เดี๋ยวผมจะถึงสนามบินนะครับ ตอนนี้ก็สเต็ปต่อไปทำการเช่ารถ เพื่อที่จะไปอำเภอเชียงแสนฝนจะตกไหมวันคือ โอเคแล้วเดี๋ยวไปต่อกันใหม่นะครับ แล้วไอ้พวกนี้มันต่างกันยังไงครับ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นประเภทของมันเหรอ จะเป็นชาแดงอันนี้จะเป็นชาข้าวหอมเป็นชาแดง ที่ให้ชิมก็คืออันนี้ ถึงแล้วพระตำหนักดอยตุงครับ ข้างเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไรบ้าง วิทยาลัยดอยตุงครับ เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วเนี่ย อันนี้เป็นที่แรกที่เราจะไปเข้ากันนะครับ หอแห่งแรงบันดาลใจ อุ้ยสวยเอาละ
สถานีต่อไปนะครับ เราก็จะไปนมัสการพระธาตุดอยตุงกันนะครับ ถึงแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่มองวิวเห็นได้ทั้งหมด 3 ประเทศนะครับ มีประเทศพม่า ลาว แล้วก็ไทย ดูนักท่องเที่ยวเยอะมาก กำลังจะออกไปวิ่งครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ลานจอดรถวัดล่องขุ่นแล้วนะครับ น่าจะเดินไปประมาณ 100 เมตรด้านหน้านะครับ 快点，不要挡路。ถ่ายรูปเลยนะครับไม่จ่ายเงินเลยนะครับ ข้างบนดูสิกำลังกลับแล้ว ของฝากเยอะมากในกระเป๋านี้